สวัสดีครับลุยน้ำฝ่าน้ำครับท่านผู้ชมคุยเข้ามาครับบางก็เพิ่งอ่านครับอ่านแล้วก็รีบมาถ่ายวิดีโอนี้เลยครับเพราะคิดว่าควรจะรีบนำเสนอให้เร็วที่สุดนะครับก็ตอนนี้มันก็เป็นฤดูฝนนะครับหลายๆที่ก็มีน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้แต่น้ำท่วมน้ำรอระบายอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันครับแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนกันเนาะในการปฏิบัตินะครับตามความเห็นของบางเนาะการลุยน้ำเนี่ยมันทำให้รถพังครับถ้าเป็นตัวบางนะบางเอาสักประมาณน้ำสูงความสูงของน้ำอ่ะสักประมาณขอบยางอ่ะนะครับก็ประมาณคืบหนึ่งเนี่ยแหละหรือประมาณจากพื้นถึงปีกนกตัวล่างนะครับก็ประมาณคืบกว่าๆนะท่านลองไปดูอ่ะกะเอาอะครับจากอย่าให้มันเกินปีกนกตัวล่างอ่ะอย่าให้มันเกินลูกหมากอ่ะนะครับก็บางว่าประมาณนี้กำลังมันปลอดภัยนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยครับแต่ถ้ามันเกินกว่านั้นนะครับมันก็จะเริ่มไม่ปลอดภัยครับคือเริ่มจะมีอะไรพัง ตามมานะครับต่อให้มันเป็นน้ำนิ่งๆก็เถอะครับมันก็มักจะมีการพังตามมานะดังนั้นก็พิจารณาให้ดีๆครับว่ามันจะคุ้มที่จะลุยหรือเปล่าหรือจะรอนะครับเพราะรอเนี่ยก็เสียแค่เวลาแต่ลุยเนี่ยมันจะเสียทั้งเวลาและเสียเงินครับ นะครับรถมันลุยได้สักแค่ไหนนะครับมันฝ่าน้ำท่วมสูงๆได้สักแค่ไหนในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันรถมันก็มีการกันน้ำที่ค่อนข้างจะดีกันน้ำเข้าไปในระบบไฟระบบอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างจะดีถ้าไม่ได้นานถึงขนาดแช่เนาะโดยทั่วไปก็ประมาณไอช่องดูดอากาศของหม้อกรองอะครับก็อย่าให้มันถึงตรงนั้นนะโอ้ยสูงนะต่อให้เป็นรถเก๋งก็โอ้ประมาณเกินเข่าแล้วอ่ะนะครับมันถึงจะถึงตรงนั้นน่ะนอกจากว่าเป็นรถเตี้ยจริงๆนะครับส่วนถ้าเป็นรถกระบะโดยเฉพาะตัวสูงนี่แถวเอวนะครับนะดังนั้นมันก็ได้ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าถ้าน้ำมันเข้าไปในไอ้หม้อกรองเนี่ยมันก็จะถูกดูดเข้าไปในเครื่องก็พังครับพังทันทีนะครับก็สรุปว่าท่านก็ดูรถท่านนะครับเพราะว่าอันนี้ท่านผู้ชมอยากให้คุยทั้งรถสารพัดแบบนะเอาเกณฑ์สูงสุดนะครับที่มันจะพอไปได้โดยที่ไม่พังคาที่อ่ะก็คืออย่าให้น้ำมันเข้าไปในช่องดูดอากาศหม้อกรองได้ครับประมาณนั้นแต่ว่าถ้าจะเอาเกณฑ์ปลอดภัยนะครับปลอดภัยแบบสบาย100%ก็คือปีกนกล่างหรือลูกหมากล่างนะครับนะตรงนั้นจะไม่เคยเจอปัญหานะถ้าลุยแค่นั้นไม่เจอปัญหาครับต่อมาท่านอยากจะให้แนะนำเทคนิคนะครับเทคนิคเนี่ยสำคัญเลยคือเทคนิคสำคัญเลยคือรอดีกว่าไหมนะครับรอคิดดีๆครับว่ารอดีกว่าไหมแต่ถ้ามันรอไม่ได้หรือรอไม่ไหวจะต้องลุยครับถ้ามันไม่สูงมากนะครับมันก็พอไปได้แหละแต่ถ้ามันสูงหน่อยเนี่ยก็คือก็ต้องใช้เทคนิคหน่อยนะครับอาจจะเอาที่บางเคยทำแล้วมันรอดนะครับอย่าหยุดรถครับอย่าหยุดรถครับอย่าให้รถหยุดนะครับท่านวิ่งฝ่าไปเรื่อยๆด้วยความเร็วที่ไม่ต้องเยอะครับเยอะเดี๋ยวกันชนอะไรหลุดหมดนะครับ เอาแค่พอมันเคลื่อนที่ไปได้นะครับแล้วก็ใส่เกียร์ต่ำนะครับเกียร์1เกียร์อะไรก็แล้วแต่ท่านมีใส่เกียร์ต่ำสุดนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆรอบสักประมาณกลางๆนะครับอาจจะประมาณเท่าไหร่ดีดีเซลก็ประมาณ 2,200 ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเบนซินก็ประมาณ 3,000 3,500 อะไรประมาณนี้ขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้ารอบมันต่ำเกินมันจะไม่มีลมมากพอลมไอเสียครับมากพอที่จะดันไอท่อไอเสียที่มันจุ่มอยู่ในน้ำมันจะไม่แรงพอแล้วคราวนี้มันก็จะดับครับพอดับนี่คือความอิบอายมาเยือนเลยนะครับ
1ก็คืออย่าให้มันดับ2ก็คืออย่าหยุดนะครับประมาณนี้ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆช้าๆนะครับเปิดรอบไว้หน่อยเกียร์ต่ำสุดครับอันนี้ก็จะไปได้โอ้ยบางลุยนะน้ำเนี่ยรถเก๋งนะครับน้ำเนี่ยคือท่วมมิดล้อนะครับแต่ว่ามันยังไม่เข้ามะกรองนะเพราะว่ามะกรองมันอยู่ไอ้ท่อดูดมันอยู่สูงกว่านั้นน้ำเนี่ยท่วมมิดล้อเลยคือเปิดกระจกเนี่ยแตะน้ำได้เลยครับนะสูงขนาดนั้นลุยได้ครับไปได้กลับมาพังครับ ไดสตาร์ทพังนะครับดีที่พังแค่ไดสตาร์ทนะครับก็นั่นแหละครับก็ลุยได้นะอย่าให้ดับนะครับอย่าให้ดับเน้นย้ำนะครับไปเรื่อยๆนะครับเกียร์ต่ำสุดต่อมาถ้ามันเป็นน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำที่มันไหลแรงๆเนี่ยเช่นท่านอาจจะขับรถนะผ่านลำธารที่น้ำมันไหลค่อนข้างแรงนะอันเนี้ยท่านขวางกระแสท่านเคยได้ยินไหมอย่าพายเรือเนี่ยหรือเรือเนี่ยอย่าขวางทางน้ำนะครับมันจะล่มรถก็เหมือนกันนะครับถ้ามันขวางทางน้ำเนี่ยมันก็จะโดนน้ำพัดเซไปได้ถ้าน้ำมันแรงนะครับแล้วต่อมาถ้าน้ำมันสูงมากเนี่ยรถเนี่ยมันก็จะทำตัวเหมือนเรือขึ้นมานะครับคือมันก็จะมีแรงลอยตัวขึ้นมาจากการที่ไอตัวถังมันปิดอยู่คราวนี้ไอแรงลอยตัวเนี่ยมันก็จะทำให้ยางเนี่ยไม่ค่อยจับกับพื้นถ้าน้ำมันสูงมากๆนะยางมันไม่จับกับพื้นโดนน้ำพัดปลิวเลยนะครับนะเพราะว่ายางมันไม่มีแรงเสียดทานมันไม่จับกับพื้นแล้วมันไม่มีแรงที่จะจับรถอยู่แล้วมันก็โดนน้ำพัดไปดังนั้นถ้าลุยกระแสน้ำที่แรงและสูงเนี่ยอย่าให้มันคืออย่าไปดีกว่านะครับถ้าน้ำแรงๆแต่น้ำไม่สูงก็ยังพอไหวนะครับเพราะน้ำมันก็จะไม่เกิดแรงยกและแรงลอยตัวคือตรงนี้ก็คือประมาณชายบันไดชายน้ำนะครับเอาประมาณแค่นี้ชายบันไดแต่ถ้ามันเกินชายบันไดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดแรงยกจากแรงลอยตัวแล้วรถมันจะลอยนะครับมันก็จะเสียการยึดเกาะมันก็จะโดนน้ำพัดแล้วคราวนี้ก็ตามยถากรรมแหละครับนะครับก็ต้องประมาณนี้นะครับแล้วก็การที่ลุยน้ำนะครับเอาอันนี้ประสบการณ์ตรงๆเลยนะครับตอนนั้นไปราชการกับคุณพ่อก็ต้องฝ่ากระแสน้ำที่โคตรแรงโคตรเชี่ยวแล้วก็ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่พอดีอันนั้นมันก็เป็นรถขับ4แล้วก็ยกสูงนะแล้วก็ยางก็เป็นยางตะขาบด้วยนะครับแต่ก็ต้องมีเทคนิคคือท่านอย่าขวางสมมติว่าเอามุมนี้ดีกว่าอันนี้กระแสน้ำมันมามุมนี้ท่านอย่าขวาง90แบบนี้ครับนะครับแล้วท่านก็อย่าตามน้ำแบบนี้ครับท่านต้องเฉียงสู้น้ำนะครับเฉียงสู้น้ำไปนะครับเฉียงสู้น้ำแบบนี้นะอย่าขวางนะครับง่ายๆครับถ้าตามน้ำแบบนี้ก็พอได้นะแต่ห้ามขวางเด็ดขาดเอียงหน่อยก็พอได้แต่ไม่ดีเท่าเฉียงสู้มันนะครับประมาณนี้เพราะว่าถ้าตามนะถ้าเฉียงตามน้ำมันจะโดนน้ำเซให้ยิ่งถลายแถลดไปเราจะขึ้นฝั่งไม่ได้นะครับเราต้องเล็งไว้ว่ามันจะขึ้นฝั่งตรงไหนด้วยนะเพราะว่าทางขึ้นฝั่งมันก็ไม่ใช่ว่าขึ้นได้ตลอดนะครับมันจะเฉยออกไปแต่ถ้าท่านเฉียงสู้แบบนี้มันจะค่อยๆแถถลายไปแบบนี้ขึ้นฝั่งได้ครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับเจอน้ำป่ากระแสน้ำไหลหลากนะครับแล้วก็ถ้ามันแรงมากๆอันนี้ก็เคยเจอนะครับทำยังไงครับวินส์ครับโยงวินส์กับต้นไม้เลยนะครับมีวินหน้าวินหลังโยงขึงเลยนะครับถ้าปล่อยเฉยนี่น้ำโอ้ตอนนั้นนะน้ำมันมาแบบน้ำป่าแดงนะก้อนหินอะไรไม่รู้กุ้งกังไปหมดครับ
ก็ต้องขึงรถไว้นะถ้างั้นปลิวไปตามน้ำครับขึงไว้กับอะไรกับต้นไม้นะก็ต้องมีต้นไม้ แต่ตามลำธารมันก็ไม่มีครับ ถ้าเจอไปสมมุติว่าไปจอดเล่นน้ำอยู่แถวๆลำธารแล้วน้ำป่ามันมานี่ เห็นแดงๆมารีบหนีครับ รีบหนีนะอย่านอนใจนะครับ เพราะว่ามันจะไม่รอดครับ เราสู้มันไม่ได้นะครับ รถนี้ปลิวตามน้ำนี่บางเห็นกับตามาแล้วนะมันสู้ไม่ได้นะ ก็เทคนิคประมาณนี้เนาะบางว่าก็น่าจะเพียงพอ เพราะว่าก็ครบแล้ว ตั้งแต่น้ำท่วมในเมืองท่วมเล็กท่วมน้อยท่วมใหญ่ จนถึงน้ำป่านะครับ ในกรณีที่ท่านแบบเข้าป่าหรือไปเล่นน้ำตกอะไรแบบเนี้ย มันก็มีกรณีเพิ่งเกิดเนี่ยครับนะที่จอดเล่นน้ำตกอยู่แล้วน้ำป่ามันก็มาโอ้โหวงแตกเลยนะครับนะคืออันตรายครับ บางคนก็เอารถลงไปล้างนะครับรถปลิวเลยเห็นไหมนะหรือไอ้พวกที่ชอบขับฝ่าลำธารน่ะแล้วล้อมันลอยอ่ะพอล้อลอยปั๊บปลิวเลยครับนะบรรลายเลยนะครับบรรลายเลยอิบอายเลยนะครับ จากนั้นก็มาถึงประเด็นสุดท้ายนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ถ้าท่านลุยน้ำมาเนี่ย แล้วมันเปียกเบรกนะครับ เบรกมันก็จะเบรกไม่ค่อยอยู่ท่านขึ้นจากน้ำมาท่านราเบรกนิดนึงไม่ต้องแตะจนหยุดนะครับ ราไปสักแป๊บเดียวแล้วครับเบรกมันก็จะแห้งก็จะกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ ราเบรกไว้นะแต่ถ้าลุยลึกๆนะครับ จนคิดว่าน้ำมันอาจจะท่วมไปโดนอะไรที่มันจะเสียหายได้ เช่นไดสตาร์ท อย่างของบางหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือแม้แต่เข้าเกียร์เข้าเฟืองท้ายมันก็มีมาแล้วนะครับ เข้าแหลกเข้าอะไรก็มีมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำใจครับเตรียมเงินครับ ได้ซ่อมแน่ๆครับนะก็อาจจะพยายามทำให้มันแห้งที่สุดนะครับ ถ้ามันรอดก็รอดนะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่รอดส่วนมากถ้ามันเข้าแล้วก็จบเหมือนอย่างบางมันเข้าไดสตาร์ทมันก็จบแล้วครับ ก็ต้องซ่อมนะครับ ก็ทำไงได้นะครับ แล้วก็ถ้าลุยลึกๆแล้วมันเกิดพลาดนะครับ น้ำเข้าเครื่องไปแล้วครับ มันอาจจะรอดนะครับ ท่านก็ถ้าเป็นเบนซินก็ถอดหัวเทียนนะครับ ตามสูตรง่ายๆก็ถอดหัวเทียน แล้วก็ไล่น้ำนะครับ รายละเอียดที่ไม่เล่าแล้วกันนะแล้วก็ดูว่าน้ำมันเข้าไปผสมกับน้ำมันเครื่องไหมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ถอดหัวเทียนก่อนจะหมุนเครื่องต้องถอดหัวเทียนก่อนนะครับ ถ้างั้นมันจะมีน้ำอยู่ในห้องเผาไหม้มันจะกระแทกกงการคดหมด ส่วนดีเซลไม่มีหัวเทียนจะถอดหัวฉีดก็ลำบากถอดหัวเผานะครับ ก็เป็นสูตรมาตรฐานแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละครับบางว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปลุยอะไรมาเลยครับนะครับ คือท่านอาจจะเห็นตามวิดีโอต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปลุยแล้วท่านตอนลุยมันก็สนุกแหละครับ แต่ตอนซ่อมมันไม่สนุกครับ แล้วเมียก็ด่าด้วยนะครับ อย่าครับอย่านะครับ มันจะเสียเงิน รวยแค่ไหนก็ไม่ไหวครับ ถ้างั้นคนรวยเขาก็ซื้อรถมาทิ้งกันแล้วสิครับ ก็ไม่เห็นเขาจะทิ้งเลยนะครับเขาก็พยายามจะดูแลรถนะครับ แม้ว่าเขาจะรวยก็เถอะอย่าอ้างว่ารวยนะครับก็เอาประมาณนี้นะครับ หวังว่าท่านจะไม่ต้องเจอน้ำท่วม ถ้าต้องเจอก็ลองเปิดดูแล้วลองคิดดูนะครับ ว่าจะลุยหรือไม่ลุยดี ขอบคุณครับ สวัสดีครับ